สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่วง Food Travel พารวยนะครับทำง่ายขายดีไม่มีเอานะครับเราวันนี้มาทำเมนูไข่กะโหลกมินินะครับหลายๆคนอาจจะงงไข่กะโหลกเป็นไงเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันก่อนครับส่วนผสมของเมนูไข่กะโหลกมินินะครับก็จะมีไข่ไก่นี่เป็นไส้นะครับอันนี้นะใช้เป็นไส้กรอกชีสปูอัดแล้วก็เบคอนครับแล้วก็ข้าวสวยครับซอสปรุงรสครับซีอิ๊วขาวพริกไทยครับแล้วก็สุดท้ายครับน้ำตาลครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไข่กะโหลกมินิกันเลยนะครับเราใช้ไข่ไก่นะครับวางลงไปเลยตอกดีๆนะครับอย่าให้เปลือกไข่หล่นลงไปนะครับเดี๋ยวถ้ามันหล่นลงไปแล้วก็ตักขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับน้ำตาลซอสปรุงรสครับซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยครับหลังจากนั้นตีให้เข้ากันเลยนะครับครับไข่ก็เข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปหยอดในกระทะทาโกยากิกันครับครับน้ำมันก็ร้อนนะครับแต่อย่าลืมเราต้องมีอาวุธนะครับใช้ตะเกียบนะครับหรือว่าไม้จิ้ม2อันนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาพลิกไข่นะครับเราก็หยอดไข่ลงไปเลยเราต้องรีบนิดนึงนะครับเพราะไข่เขาสุกเร็วเนาะเราก็จะแซะนิดนึงนะครับขอบครับเราก็ใส่ข้าวครับกับไส้ลงไปครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะล้นออกมาเนาะโอเคแล้วเราก็ใส่ไส้ต่างๆนะครับจากนั้นเราก็มาพลิกนะครับไข่เขาจะสุกเร็วนิดนึงนะครับเราอย่าใช้ไฟแรงนะครับไข่กะโหลกมินิเราก็เสร็จแล้วนะครับสีก็จะประมาณสีน้ำตาลนิดๆอ่อนๆนะครับ
ก็เหมือนไข่เจียวทั่วไปนะครับแล้วก็ตักพักไว้เลยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับครับเสร็จแล้วนะครับไข่กะโหลกมินินะครับก็สามารถทำขายได้ที่ตามหน้าโรงเรียนนะครับหรือตลาดนัดทั่วไปนะครับเด็กๆอาจจะชอบนะครับสำหรับเซตนี้ก็จะมี7ลูกนะครับอาจจะขายประมาณ40 บาทก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ